เป็นไปได้ไหมครับว่าในอนาคตมนุษย์จะสามารถดัดแปลงพันธุกรรมสัตว์จนเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถกินขยะแล้วเติบโตไปเป็นอาหารให้กับมนุษย์ได้อย่างไม่จำกัดแต่ขนาดขยะมันยังกินได้อย่างนี้ถ้ามันหันมากินคนล่ะจะเป็นยังไงยกเซ่เบเฮมอธวันนี้ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า Biomeat Nectar นะครับ Biomeat Nectar นะครับเป็นการ์ตูนที่เขียนโดยคุณยูกิฟูจิซาวะแล้วก็ตีพิมพ์ในช่วงปี 2543 มีเซตติ้งของเรื่องเป็นยุคอุตสาหกรรมมีสถานที่กำจัดขยะขนาดใหญ่อยู่ตามเมืองต่างๆและเหตุการณ์ของเรื่องก็เกิดที่กลางกรุงโตเกียวนะครับผมพอเจ้าไบโอมิถูกคิดค้นขึ้นก็ถูกนำมาเลี้ยงให้กินขยะซึ่งสถานที่กำจัดขยะในโตเกียวมีทั้งหมด107เซกชันนะครับจุดเริ่มต้นของหายนะครั้งนี้นะผมเกิดจากแผ่นดินไหวที่ทำให้เซกชันที่26ของสถานที่กำจัดขยะเนี่ยเสียหายครับผมในตอนแรกการล็อกดาวน์เนี่ยประสบความสำเร็จพอประเมินความเสียหายแล้วหัวหน้าศูนย์ก็ได้สั่งให้ทำกระบวนการตามคู่มือเพื่อแช่แข็งแล้วก็ทำให้ BM เนี่ยตายทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าระหว่างกระบวนการเนี่ยได้เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำจากการแช่แข็งทำให้รถขนส่งยังคงใช้การได้แล้วก็เป็นขณะเดียวกันกับที่ BM เนี่ยได้เข้าไปกัดกินพนักงานควบคุมจนพลาดไปโดนปุ่มเดินหน้ารถนะครับผมทำให้รถเนี่ยพุ่งเข้าชนกำแพงอย่างจังเกิดรูรั่วที่ทำให้ BM สามารถหลุดออกมาภายนอกแหล่งควบคุมได้โดยที่องค์กรที่รับผิดชอบไม่ได้รู้4รู้8อะไรเลยขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าชื่อเรื่องเนี่ยก็คือ Biomeat ใช่ไหมฮะแต่ว่าในตัวเรื่องเนี่ยตัวละครเนี่ยจะเรียกสัตว์ตัวนี้นะครับว่า BM นะครับผมเป็นชื่อย่อของ Biomeat นะครับมาอายะคังเด็กวัยประถมที่มีนิสัยก้าวร้าวชอบเล่นมุกไม่เข้าท่าใจกล้ามีความเป็นผู้นำสูงกำลังพยายามผูกมิตรกับเพื่อนใหม่เพราะเพิ่งจะย้ายโรงเรียนมาการกวนตีนหัวโจกของสถานที่ใหม่น่าจะเป็นการผูกมิตรที่มีประสิทธิภาพขณะที่ทั้งสองกำลังผูกมิตรกัน อย่างชุลมุนชุลเกเนี่ยชินโงซึ่งเป็นประธานนักเรียนแล้วก็รู้จัก BM อยู่แล้วก็ได้เข้ามาห้ามไว้นะครับผมเป็นไงท่าเปิดตัวเท่ไหมครับต่อมาคาโนมิยะมาริโนะเด็กกำพร้ามีปมก็ได้รู้จักกับ BM เขาอย่างจังแล้วก็เป็นตัวละครที่คอยผูกมิตรภาพให้กับแก๊งเด็กดวงดีทำให้ทั้งกลุ่มเนี่ยสามารถรอดมาจากโรงเรียนที่ถูก BM แทะเป็นขนมปังก้อนได้นะครับผมเมื่อออกมาได้นะผมเด็กๆก็ออกตามหาแม่ของบัมบะและแม่ของมาอายะนะผมซึ่งแม่ของบัมบะเนี่ยเสียชีวิตแต่ว่าแม่ของมาอายะนั้นยังรอดนะครับผมลืมบอกไปครับว่าบัมบะเนี่ยก็คือหัวโจกที่มาอายะไปกวนตีนไว้ตอนแรกครับแม่ของมาอายะก็ได้ขับรถริบมาช่วยเด็กๆไว้ได้ทันนะผมพอขับรถไปยังนอกเมืองเนี่ยทั้งกลุ่มก็ต้องเจอกับหน่วยงานควบคุมแล้วก็ถูกไล่กลับเข้าเมืองนะผมเป็นนั้นจบเล่มที่1ครับโตโจพ่อของชินโงหัวหน้าโครงการ BM ต้องการจะเก็บเรื่องที่ BM หลุดไว้เป็นความลับจึงต้องการทิ้งระเบิดเคมีเพื่อทำลายหลักฐานชินโงที่ผูกพันกับเดอะแก๊งนะผมก็บอกลายแทงให้เดอะแก๊งไปถึงยังรถขนส่ง BM ในตอนนี้แม่ของมายะได้เสียสละชีวิตของตัวเองนะผมขังเด็กๆไว้ในรถเพื่อทำให้แก๊งขาดความอบอุ่นเนี่ยรอดจากเหตุการณ์มาได้ภายหลังการระเบิดผ่านพ้นไปชินโงก็ได้ออกกู้ชีพเหล่าของเพื่อนแล้วก็เจรจาให้ทุกคนเก็บความลับเอาไว้หลังจากนั้นมายะก็ย้ายกลับไปหาพ่อที่โอซาก้าส่วนชินโงก็ไปเก็บตัวที่สถานีวิจัยในถิ่นทุรกันดารครับกำเนิด BM สายพันธุ์ใหม่เวลาผ่านไป3ปีในเดือนเมษายนประเทศสหรัฐอเมริกาได้ทำการคิดค้น USBM ขึ้นมานะผมและต้องการที่จะขายให้กับคนญี่ปุ่นโดยขนเข้าประเทศมาตั้งอยู่ใต้งานชวนชิมที่จัดขึ้นที่โตเกียวแล้วก็ไม่ฟังคำเตือนของโตโจเรื่องความปลอดภัยเพราะเห็นว่าโตโจเนี่ยเคยทำ BM หลุดมาแล้วครั้งหนึ่งครับผมชินโงที่ถูกเรียกตัวมาในการค้าขายครั้งนี้ก็ไม่สนใจเรื่องของพวกผู้ใหญ่เลยเขาต้องการแค่จะมาหาเพื่อนๆของเขาเท่านั้นโดยชวนเพื่อนๆให้แวะมาที่งานชวนชิมเป็นการพาเพื่อนมาสวยโดยปริยายนะครับระหว่างที่งานชวนชิมดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยผู้ดูแลของ USBM ก็ทำการให้อาหารไปเรื่อยๆนะครับผมจนเจ้า USBM เนี่ยมันก็ตัวใหญ่เต็มตู้พอเห็นอย่างนั้นพวกเขาจึงหยุดให้อาหารเพียงเท่านั้น USBM ก็ส่งเสียงกรีดร้องต้องการอาหารซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ามันเนี่ยมีสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมเจ้า USBM เนี่ยได้ทำการวิวัฒนาการเปลี่ยนรูปแบบการแบ่งตัวจากหนวดใหญ่ๆนะครับผมกลายเป็นเส้นได้ลอดออกมาทางช่องระบายอากาศเส้นได้เหล่านี้เนี่ยสามารถดูดกินสิ่งต่างๆแล้วก็แบ่งเซลล์กลายเป็น USBM เซลล์ใหม่ได้นะครับผมพ่อหน่วยรบพิเศษเห็นดังนั้นจึงเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ปิดช่องระบายอากาศทำให้ USBM ตัวมหึมาในตู้เนี่ยตายลงทันทีนะครับผมผ่านไปได้สักพักนะผมเส้นได้เนี่ยก็ปลิวลอยไปตกกลางงานแล้วก็เริ่มกัดกินแขกที่มาร่วมงานโตโจเห็นดังนั้นจึงไม่รอช้าสั่งปิดตึกห้ามคนเข้าออกในทันทีนะครับและในขณะที่กลุ่มชินโงและของเพื่อนกำลังดราม่านะผมมาอายะก็โผล่มาช่วยคาโนมิยะไว้พร้อมกับหน่วยทหารที่เข้ามาช่วยเหล่าผู้บริสุทธิ์นะผม
ในตอนนี้ทุกคนต่างดีใจแล้วก็โล่งใจนะผมที่ตัวเองรอดตายซึ่งระหว่างนี้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น2เหตุการณ์นะผมเหตุการณ์ที่1นะครับ USBM ได้เข้าไปฝังตัวในเนื้อเยื่อลำคอทางเดินหายใจและกระเพาะอาหารเสมือนกาฝากในตัวคนที่จะโตขึ้นทันทีที่คนนั้นกินน้ำนะครับที่พีคที่สุดคือมันฝังในตัวของคนดูแล USBM และพอได้รับน้ำก็เติบโตควบคุมคนดูแลให้เปิดประตูตู้ทำให้ศพของ USBM ตัวมหึมาเนี่ยออกมาสู่ภายนอกเหตุการณ์ที่2นะครับโตโจได้เจรจากับดร.เรกให้กวาดล้างพลเรือนทุกคนในตึกเพื่อเก็บความลับทำให้ทั้งอเมริกาและญี่ปุ่นได้ประโยชน์ร่วมกันเป็นอันจบเล่มที่2ครับการกักกันกลางเมืองการกวาดล้างพลเรือนไล่ขึ้นมาจากชั้นล่างขึ้นไปยังชั้นบนแต่ก็ต้องหยุดชะงักลงเพราะว่า USBM เซลล์ใหม่ได้กัดกินเจ้าตัวเก่าเข้าไปและเติบโตเป็นตัวที่ใหญ่มากกว่ามากเนื้อเรื่องเผยให้เห็นว่านักข่าวหรือใครก็ตามไม่สามารถส่งข่าวสารหรือติดต่อกับโลกภายนอกได้เลยพวกทหารรวมพลลงไปชั้นใต้ดินแต่ไม่สามารถต้านไว้ได้แล้วก็ต้องถอยร่นมาที่ชั้น1มีทหารมากมายติดอยู่ที่ชั้นใต้ดินผู้พันได้ใช้ช่วงเวลานี้ปรึกษากับดร.เรกและโตโจว่าควรทำอย่างไรต่อดีสถานการณ์เปลี่ยนพวกมาอายะที่รอดจากการกวาดล้างพลเรือนพยายามหาทางออกจากด้านบนของตึกโดยการหาทางเข้าออฟฟิศเพื่อใช้บันไดหนีไฟพวกเขาเลือกที่จะจับพนักงานที่พบแทนการพังประตูเพื่อเลี่ยงสัญญาณเตือนภัยเพราะคิดว่าทหารยังตามล่าพวกเขาอยู่แต่ก็ต้องเป็นฝ่ายถูกจับเพราะพนักงานคนนั้นคือพนักงานในบริษัทของพ่อชินโง่ที่ลักลอบเอาเซลล์ BM ออกมาเพื่อขายอย่างลับๆด้วยราคาตัวละ$2 ล้านด้วยความที่พวกมายะไม่ได้จะทำอะไรลุงพอชินโง่หูจะวิ่งชาร์จเข้าใส่คุณลุงพนักงานก็เลยยอมแต่กลับมีพวกนักข่าวบุกเข้ามาแย่งปืนและควบคุมสถานการณ์เอาไว้เหล่าผู้ไม่รู้สีรู้8ขู่จะเอา BM ออกมาเพราะคิดว่ามันไม่น่ากลัวและอยากจะได้พลาดตอนที่ BM กำลังกินคนแต่กลับพลาดท่าโดน BM กินซะเองทีมงานหนีกันโอลหม่านออกมาจากออฟฟิศและโดน USBM กินลุงพนักงานและพิธีกรหนีออกมาได้และเจอกับหัวหน้าของลุงพนักงานซึ่งมีเครื่องปล่อยรังสีต่อต้าน BM พกไปกับตัวหลังจากนั้นหัวหน้าก็เสียท่ากับ USBM พวกมายะปลุกพลังใจกันและจึงคิดจะหนีขึ้นดาดฟ้าแต่ชินโง่บอกว่าจะลงไปบอกพ่อเรื่อง BM ญี่ปุ่นที่หลุดออกมาเพื่อนๆก็เลยตกลงกันว่าจะลงไปด้วยทุกคนร่วมกันฝ่าฟันลงไปอย่างชั้นล่างเนื้อเรื่องเผยให้เห็นว่าถ้า BM กับ USBM สู้กันเนี่ย USBM จะแบ่งตัวได้เร็วกว่าและเป็นฝ่ายชนะตัดภาพไปหน่วยต่อต้าน BM ที่ได้รับสัญญาณฉุกเฉินก็มาถึงยังดาดฟ้าของตึกแต่ไม่ทันจะเริ่มปฏิบัติการก็โดน BM กินเรียบในกองกวดออกโรงตอนนี้พวกมาอายะก็ได้มาถึงยังชั้นล่างที่พวกโตโจและเหล่าทหารปักหลักอยู่ทุกคนหารือกันว่าจะเอาอย่างไรต่อและสรุปสุดท้ายว่าจะล่อ BM ให้ลงมาเจอกับ USBM และแช่แข็งพวกมันไปพร้อมๆกันในขณะนั้น USBM ก็พังประตูด่านสุดท้ายเข้ามาหน่วยทหารจึงจะต้านมันไว้รอให้พวกมายะไปล่อ BM ลงมาประเด็นคือพอ BM ลงมามันจะผ่านจุดที่ทุกคนอยู่และทุกคนต้องทำตัวแข็งเป็นหินในฉากนี้ก็มีคนตายมากมายจนสุดท้ายทั้ง2สายพันธุ์ได้มาเจอกันและต่างผลัดกันกินผลัดกันเพิ่มจำนวนทุกคนค่อยๆทยอยออกจากจุดนั้นโดยเลี่ยงลิฟต์โดยสารเพราะไม่ต้องการให้เกิดเสียงและให้ดร.เรกคอยรายงานสถานการณ์เมื่อมาถึงชั้น3เราก็จะได้พบกับตัวละครใหม่คือลูเน่เป็นเด็กที่รอดมาได้เพราะหลบในล็อกเกอร์แต่ลูเน่บอกว่าก่อนหน้านี้มีคนหลบอยู่เยอะมากทำให้รู้ว่าจำนวนที่คำนวณไว้ตอนแรกคลาดเคลื่อนอย่างมาก USBM จึงถูกกินหมดภายในเวลาไม่นานชินโง่ที่รู้ว่ามีคนต้องตายเพราะคำสั่งของตัวเองก็รู้สึกแย่จนหมดพลังใจดูหน้าสีหน้าลอยหมดเลยด็อกเตอร์พอรู้อย่างนั้นก็รีบหนีออกมาและนำทางฝูงมนุษย์ยูให้ตามไปยังที่ทุกคนอยู่โตโจออกคำสั่งให้ฆ่าด็อกเตอร์ทันทีแต่มาอายะยืนยันจะช่วยลุงให้ได้จึงแยกตัวมากับชินโนอุระชินโนอุระก็คือรุ่นน้องที่มีรุ่นพี่บัมบะเป็นไอดอลแล้วก็แอบชอบรุ่นพี่คาโนมิยะนะครับมาอายะชินโนอุระผู้พันแล้วก็ทหาร2คนก็ออกมาช่วยด็อกเตอร์เอาไว้ทหาร2คนอาสาต้านพวก BM สร้างระยะห่างให้ตอนนี้ทหารทั้งกองพันก็เหลือเพียงผู้พันคนเดียวแล้วก็ BM ก็ยังคงไล่มาชินโนอุระเสนอให้วิ่งเข้าออฟฟิศสักชั้นหนึ่งแล้วก็หลบในนั้นพักเหนื่อยก่อนความบังเอิญอยู่ที่ว่าในห้องที่ไปหลบเนี่ยมีลุงพนักงานและพิธีกรสาวหลบอยู่ก่อนอะไรมันจะเป็นบังเอิญขนาดนั้นทุกคนที่ติดในออฟฟิศจึงติดต่อโตโจให้ส่งลิฟต์ลงมารับและใช้เครื่องปล่อยรังสีต่อต้านค่อยๆเดินไปจนถึงลิฟต์ลุงพนักงานเสียสละในฉากนี้พอทุกคนขึ้นมารวมกันที่ดาดฟ้าจึงได้วางแผนจะเอา BM มารวมกันที่ดาดฟ้าและแช่แข็งมันไว้ลูกน้องของโตโจพอรู้ว่าต้องเสี่ยงตายเลยจะหนีโดยใช้รหัสหัวหน้าเปิดลิฟต์ออกไปแต่ในลิฟต์กลับมี BM อยู่เต็มสรุปคือนอกจากเห็นแก่ตัวแล้วยังทำให้ BM รู้ตำแหน่งทุกคนพิธีกรสาวเห็นดังนั้นจึงเสียสละตัวเองให้ปิดประตูกั้นไว้ทันแต่ทุกคนก็ต้องรีบติดตั้งระเบิดไนโตรเจนและหนีขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปจบเล่ม6บนเฮลิคอปเตอร์ผู้พันต้องบังคับเฮลิคอปเตอร์ให้ลอยจากพื้นไว้แต่ยังไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เพื่อจำกัดพื้นที่พวก BM ไว้โดยใช้เวลาถึง30นาทีทุกคนก็คุยกันเรื่องความผิดพลาดของชินโง่รวมถึงเรื่องที่พ่อแม่ของลูเน่ตายชินโง่ที่ได้รับการปลอบประโลมจากเพื่อนก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปครบตามกำหนดจึงทำการระเบิดไนโตรเจนและต้องรออีก10นาทีท่ามกลางอุณหภูมิติดลบ50ถึง60องศาด้วยความเท่ของตัวละครทุกคนก็ออกมาได้อย่างปลอดภัยอย่างนี้มันก็ต้องฉลองกันหน่อยถูกไหมครับดร.เรกคิดว่าตัวเองที่คอแห้งจากความเย็นจึงซัดน้ำเข้าไปอึกใหญ่ทำให้ USBM ที่ฝังตัวอยู่เติบโตและทำให้ผู้พันต้องเสียสละขับเฮลิคอปเตอร์โมงลงไฟฟ้าส่วนคนที่เหลือก็กระโดดลงน้ำอย่างปลอดภัยตอนที่เฮลิคอปเตอร์บินต่ำผู้รอดชีวิตทั้งหมดต้องเก็บความลับเพิ่มอีก1เรื่องมาอายะชวนลูเน่ที่ตอนนี้กำพร้าพ่อแม่ไปอยู่ที่โอซาก้ากับคุณพ่อด้วยกัน
แผ่นดินใหญ่และแดนใต้เนื้อเรื่องข้ามเวลาไปอีก7 ปีตอนนี้มายะก็โตเป็นหนุ่มแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะป้องกันภัยท้องที่โอซาก้าเขตคิอิส่วนรูเนก็ไปโรงเรียนในวัยนี้เหตุการณ์จากกลางเมืองมายะตั้งชื่อให้ชิโนอุระว่าเจ้าเขียวมาจากเรนเจอร์เขียวเพราะว่าชิโนอุระนั้นมีความกล้าหาญขึ้นมากตั้งแต่เจอกันตอนแรกดังนั้นจากนี้ไปผมจะเรียกชิโนอุระว่าเจ้าเขียวนะครับในเรื่องเล่าว่าญี่ปุ่นมีการสร้างรั้วไฟฟ้าและแบ่งเขตอยู่อาศัยแต่สถานการณ์ก็ไม่สู้ดีนะครับบางเขตมีไฟตกเป็นครั้งคราวเขตของมายะเองก็ต้องเสริมไฟจากแหล่งอื่นบางเขตพังพินาศไปและรั้วของเขตทุกเขตเนี่ยก็ได้รับการดูแลโดยคนจากแดนใต้ซึ่งก็ไม่ได้มีมา2 ปีแล้วในเขตของมายะคนในเขตคิดไปต่างๆนานาว่าแดนใต้ทอดทิ้งบ้างพังพินาศไปแล้วบ้างคนบางกลุ่มก็พากันล่องเรือเข้าไปด้วยความหวังว่าจะพบความปลอดภัยในดินแดนทางใต้แต่เรือทุกลำที่ขัดขืนจะถูกยิงล่มหมดทุกลำตัวละครใหม่ที่โผล่มาในตอนนี้ก็คือคิริวนะครับผมซึ่งเข้ามาช่วยลูเนจากการถูกบูลลี่ไว้อยู่ม.1 แต่ว่าตัวเนี่ยใหญ่กับเท่ารถบรรทุกเลยนะครับเขาเป็นคนดีมากๆแต่ว่าไม่รู้ทำไมถึงไม่ยอมไปโรงเรียนคิริวเนี่ยชอบอ่านแล้วก็ปลื้มนิยายที่แต่งโดยพ่อของมายะมากๆด้วยอุดมการณ์ในการเขียนแม้โลกจะล่มสลายไปหลังจากนั้นคิริวก็ไปนั่งตกปลาโดยมีลูเนติดต่อให้ตามไปด้วยนะครับปลาที่ตกได้ก็เยอะมากเพราะว่าคนออกหาปลามีน้อยลงนะครับผมในระหว่างงานซ่อมรั้วประจำวันก็มีรถของผู้ลี้ภัยเข้ามาจากเขตท้องที่มิเอะซึ่งก็คือเจ้าเขียวเจ้าเก่านั่นเองนะครับเจ้าเขียวเข้ามาพร้อมกับข่าวการพังพินาศของเขตคันโตต้องเล่าอย่างนี้นะครับผมว่าเจ้าเขียวเนี่ยก็เป็นผู้ดูแลเหมือนมายะนะครับแต่อยู่กันคนละเขตที่เจ้าเขียวดูแลคือเขตโยโกซุกะมีการอพยพจาก2 เขตใกล้เคียงที่พินาศก่อนเข้ามาตั้งแต่ครึ่งปีก่อนที่เขาจะมาหามายะด้วยพื้นที่น้อยและประชากรล้นเมืองจึงเกิดความไม่เรียบร้อยแล้วก็ทำให้ BM เนี่ยบุกเข้ามาได้นะครับผมทุกคนรวมถึงคาโนมิยะแล้วก็บัมบะเนี่ยรีบอพยพหนีออกจากเมืองด้วยรถบัสแต่ว่าออกมาได้ไม่ไกลรถบัสก็เกิดเสียกลางทางนะผมจึงส่งเจ้าเขียวเนี่ยขับรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าออกมาดังนั้นแล้วมายะที่เป็นหัวหน้ารักษาความปลอดภัยผมจำเป็นต้องรักษากฎแล้วก็ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือเราของเพื่อนนะครับผมเจ้าเขียวได้ยินดังนั้นเนี่ยจึงไม่รอช้าที่จะเอารถกลับไปช่วยทุกคนทั้งที่ตัวเองบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับผมสุดท้ายเขาก็เสียเลือดแล้วก็สลบอยู่ริมถนนนะครับคิริวที่ตกปลาเสร็จก็เดินกลับมาพบเข้าแล้วก็พาไปปฐมพยาบาลนะครับผมเป็นนั้นจบเล่น7นะครับในคืนนั้นเองมายะเจ้าเขียวคิริวแล้วก็ลูเนก็ได้นำรถบัสออกมาและลักลอบออกไปได้สำเร็จโดยการจุดไฟเป็นความสนใจคณะรปภ.มายะตัดสินใจออกไปกับคิริวและให้ลูเนรั้งเจ้าเขียวไว้เจ้าเขียวเนี่ยได้พักรักษาตัวในระหว่างการเดินทางมายะและคิริวต้องลอดอุโมงค์ที่มี BM หลบอยู่มากมายพร้อมทั้งมีรถจอดขวางทำให้มายะต้องควักปืนไฟออกมาใช้หลังจากออกมาได้ก็เจอกับซากการจราจรเมื่อ4 ปีก่อนจอดเกลื่อนกลาดอยู่ทำให้รถบัสต้องค่อยๆกระดืบไปทีละนิดนะครับสถานการณ์ของฝั่งคาโนมิยะและบัมบะทั้งกลุ่มนั้นต้องรออยู่ในรถที่ไม่มีของกินทั้งยังมี BM มาเกาะกระจกอบให้อุณหภูมิร้อนอบอ้าวกลางวันพอ BM แห้งแดดคาโนมิยะจึงตัดสินใจออกไปหาน้ำเป็นกลุ่มแต่ก็พลาดท่าจนบาดเจ็บสาหัสหลังรอคอยมายาวนานมายะก็มาถึงและถ่ายคนไปยังรถคันใหม่กลับไปยังเขตคิอิได้สำเร็จการเข้าเมืองต้องเกิดในเวลากลางวันทำให้คาโนมิยะต้องรักษาตัวบนรถหลังจากนั้นมายะก็ถูกจับในฐานะอาชญากรหลบหนีตัดภาพไปที่ฝั่งของอัจฉริยะถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ที่ของเขาก็คือตอนนี้ชินโงก็อยู่ในทากาจิโฮะซึ่งเป็นเมืองหลวงในเขตทางใต้มีความเจริญรุ่งเรืองกว่าเมืองไหนๆเพราะชินโงตอนนี้เป็นรัฐมนตรีทบวงการค้าทำสัญญาซื้อขาย BM กับประเทศต่างๆทั่วโลกซึ่ง BM ในสัญญาการค้าเนี่ยมาจากการเก็บคู่ BM ที่เหลือซึ่งตอนแรกในทากาจิโฮะไม่มี BM ที่มีชีวิตเลยแต่เพื่อรักษาความสดใหม่ BM จะถูกเพาะในตู้และทำให้มีสภาพเหมือนตายก่อนประกอบอาหารโดยการอบด้วยคลื่นไมโครเวฟที่ทากาจิโฮะทุกคนไม่ต้องใช้เงินเพราะกำไรจากการค้า BM มีมากและได้นำมาพัฒนาบ้านเมืองประชากรสามารถกินข้าวดูหนังทำสิ่งต่างๆได้ฟรีน่าอยู่มากเลยส่วนใครก็ตามภายในเมืองนี้ที่เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับ BM จะถูกจับกุมวันหนึ่งขณะที่ชินโงกำลังเจรจาสนธิสัญญาการค้าก็มีกลุ่มต่อต้านที่มีชื่อว่ากลุ่ม Conquest บุกเข้ามาเพื่อหวังจะจับชินโงเป็นตัวประกันการต่อรองกลุ่มต่อต้านกลุ่มใหญ่บุกเข้ามาเป็นความสนใจและส่งเด็กประถม2 คนเข้ามาจับกุมชินโงที่เป็นผู้ใหญ่สามารถชิงไหวพริบชนะเด็กได้อย่างง่ายดายแต่ปล่อยเด็กๆให้รอดไปได้จบเล่ม8รู้มือไร่ประชากรต่อเขตปกครองบนแผ่นดินใหญ่มีจำนวนประมาณ 200,000 คนแต่ชินโงมีประชากรภายใต้การดูแลประมาณ14 ล้านคนนอกจากเจรจาการทูตแล้วชีวิตประจำวันของชินโงก็ต้องไล่จับคนที่เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับ BM ภายหลังการเจรจาสนธิสัญญาผู้นำฝรั่งเศสก็ไปพักผ่อนในเมืองและพบว่าประชากรในแดนใต้คิดว่าบนแผ่นดินใหญ่ไม่เหลือผู้รอดชีวิตแล้วจำเด็ก2 คนที่ไฟกับชินโงได้ไหมฮะพวกเขามีชื่อว่ากินจิและมิฮารุนะครับผมในตอนนี้เนี่ยเด็กทั้ง2ที่รอดจากการบุกเข้าไปที่สถานเพาะเลี้ยงกำลังส่งข่าวไปยังกลุ่มผู้นำของ The Conquest เรื่องที่มี BM มีชีวิตอยู่ในทากาจิโฮะกลุ่มต่อต้านได้วางแผนและสามารถชิงรถขนส่ง BM รอบเข้าฐานผลิตไปได้ The Conquest ได้ประกาศอุดมการณ์และเรียกร้องสิ่งต่างๆจากชินโงพวกเขาแทรกซึมระบบรักษาความปลอดภัยติดตั้งระเบิดเพื่อขู่ชินโงให้ประกาศแถลงการเกี่ยวกับนโยบายการเพาะเลี้ยง BM และต้องการให้กวาดล้าง BM บนแผ่นดินใหญ่ภายใน 24 ชั่วโมงผู้นำฝรั่งเศสที่แอบสืบข่าวอยู่พอทราบเรื่องนี้ก็รายงานให้กับผบ.กองทัพอเมริกายกทัพมาล้อมฐานผลิต BM เอาไว้จบเล่ม 9
สถานการณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายจบลงด้วยการแตกคอกันของกลุ่มต่อต้านเพราะว่าถูกกองทัพอเมริกากดดันด้วยปรมาณูพื้นที่แคบและเพราะคนคุมระเบิดไม่มีสำนึกยั้งคิดสุดท้ายระเบิดก็ทำงานและปลดปล่อย BM ทั้ง 2,000 ตัวออกมาผู้รอดชีวิตต่างหนีตายและตกเป็นอาหารเพิ่มจำนวนให้ BM จนกลายเป็น 3-4 หมื่นตัวณตอนนี้กินจิและมิฮารุก็ร่วมกลุ่มกับพนักงานที่ถูกกลุ่มต่อต้านจับเป็นตัวประกันชื่อเซนบะและซากาตะซึ่งเป็นพนักงานที่มีประสบการณ์และก็ลูกกระจอกของกลุ่มต่อต้านอีก3คนทุกคนวางแผนว่าจะรีเซ็ตระบบที่พังเสียหายให้ระบบสามารถกลับมาควบคุมสถานการณ์อีกครั้งจึงจะสามารถออกไปยังโลกภายนอกได้เมื่อรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์ไฟก็ดับลงและการเปิดระบบต้องใช้เอกลักษณ์ของตระกูลโตโจทำให้ไม่มีใครสามารถเปิดระบบได้เลยทุกคนจึงต้องขึ้นมาหาที่หลบภัยเป็นห้องนิรภัยไร้เสบียงแต่กลับมาเจอหัวหน้ากลุ่มต่อต้านที่หลบอยู่ก่อนบนตัวของหัวหน้ากลุ่มต่อต้านเต็มไปด้วยเชื้อเพลิงเขาพร้อมที่จะปิดชีวิตตัวเองไปพร้อมกับอุดมการณ์ของเขาเซนบะและซากาตะเสียสละตัวเองถ่วงเวลาให้เด็กๆนี้ก่อนหน้านี้ไม่นานชินโงที่เห็นสัญญาณการรีสตาร์ทเครื่องได้อาสาเข้าไปกู้ชีพและเปิดระบบพร้อมกับลูกทีมมือดีอีก3คนเมื่อเข้ามาได้สักพักเขาก็พบกับพวกเด็กๆและเผชิญหน้ากับหัวหน้ากลุ่มสถานการณ์จบลงที่หัวหน้าระเบิดตัวเองสร้างความเสียหายกับกำแพงเกิดเป็นรูขนาดใหญ่ที่เบียมสามารถหลุดรอดไปได้ในจังหวะที่ยังแก้ไขได้ชินโงพยายามอย่างสุดความสามารถแต่ก็ถูกพังแผนการกักกันโดยพวกทหารอเมริกันที่ไม่รู้เรื่องผู้นำประเทศฝรั่งเศสขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีผบ.กองทัพถูกบีเอ็มกินด้วยความประมาทเลินเล่อถือเป็นจุดจบของแดนใต้อย่างสมบูรณ์เรือกู้ภัยบ่ายวันหนึ่งที่แดดอ่อนๆส่องประกายขณะที่มายากำลังขุดหัวมันอยู่ในฐานะนักโทษชายมีเครื่องบินตกลงมาใกล้เขตขี้อีพร้อมกับข่าวการพังพินาศของแดนใต้มายะหลบหนีจากคุกและลงเรือขนส่งขนาดใหญ่ไปยังแดนใต้พร้อมกับพรรคพวกบวกลิเนและคิริวเมื่อมาถึงแดนใต้พวกมายะก็ขับรถลงจากเรือไปหาผู้รอดชีวิต 4,000 คนที่กำลังรอความช่วยเหลืออยู่ในเมืองหลวงแดนใต้พร้อมกับพายุที่กำลังมาในเรื่องได้เฉลยว่าเหตุการณ์เมื่อ7 ปีก่อนเกิดจากผู้นำฝรั่งเศสจ้างพวกกุยให้เข้าไปขโมย BM ออกมาจากในตึกที่ปิดกั้นชินโงที่พยายามเก็บกวาดสิ่งที่ตนเองทำไว้นั้นล้มเหลวและปล่อยให้โจรตกเหวไปพร้อมกับ BM ซึ่งคาดว่าพวก BM เนี่ยมันก็คงแพร่พันธุ์ขึ้นมาจากเหวบนแผ่นดินใหญ่คุงะเลขาของชินโงที่แอบฟังเรื่องทั้งหมดอยู่พอได้ยินดังนั้นก็ระบายโทสะเปิดหลังคาขณะที่ผู้นำกำลังจะหนีทำให้ BM เนี่ยเข้ามาที่ดาดฟ้าและกัดกินตัวของผู้นำและเลขาไปพร้อมกันใจสิงใจนะครับผมมายะขับรถเข้ามายังตึกผู้อพยพและขนผู้รอดชีวิตด้วยรถขนส่ง BM ไปยังท่าเรือที่มีเรือยักษ์ของคิริวรออยู่ส่วนพวกมายะและชินโงพยายามไปโน้มน้าวให้พ่อของชินโงไปด้วยแต่ว่าพ่อของชินโงที่ตอนนี้นั่งเก้าอี้ที่ปรึกษาไม่ได้มีบทบาทอะไรแล้วนะครับตั้งแต่ที่ชินโงทำพลาดก็ไปเข้าร่วมกับพวกฝรั่งเศสและพอทราบข่าวว่าพวกฝรั่งเศสตายก็เบื่อโลกแล้วก็เดินออกไปให้ BM แทะเล่นทันทีนะครับรถของมายะที่ตั้งใจจะใช้ขับตามผู้อพยพไปถูก BM แทะอย่างเล่นเมื่อพายุมาถึงเรือจึงรอพวกมายะไม่ได้และต้องออกทะเลทิ้งให้พวกมายะติดอยู่ในแดนใต้จบเล่ม11อวสานพวกมายะปิดกั้นพื้นที่อย่างดีเจ้าเขียวซ่อมเสาสัญญาณทำให้ทราบการพยากรณ์ซึ่งก็ไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นแม้ว่าเวลาจะผ่านไปถึง3 วันพวกเขาจึงเริ่มที่จะคิดหาทางอื่นในตอนแรกพวกเขาคิดจะใช้เฮลิคอปเตอร์ที่ดาดฟ้าแต่ BM ก็แทะจนพังไปหมดแล้วครับผมชินโงจึงตัดสินใจเอาเครื่องกว้านกับปืนบาซูก้าออกมาจากเฮลิคอปเตอร์พวกเขาสร้างสลิงโหนระยะไกลและลงพื้นกันสวัสดีเกือบตายกันทุกคนต่อด้วยล่องแก่งผ่านเขื่อน5 ชั้นออกทะเลลอยเคว้งไปได้จนกระทั่งเจอกับเรือกองทัพอเมริกาที่ถูกเรียกมาโดยลูกทีมมือดีของชินโงถ้าจำได้ก็คือตอนที่ชินโงเข้าไปทำภารกิจกู้ชีพก็คือ3 คนนั้นนะครับตอนนี้ได้มีการเรียกใช้เครื่องต่อต้าน BM รัศมีกว้างหมายเลข 7ซึ่งสร้างขึ้นออกมาทำให้สามารถขยายอาณาเขตรั้วได้ท้ายที่สุดมีการประกาศการลงนามดำเนินโครงการ USBM ต่อเป็นอันจบบริบูรณ์เย้นักวิศวกรรมพันธุกรรมคิดค้น BM ขึ้นเพื่อแก้ปัญหาขยะล้นโลกและภาวะขาดแคลนอาหาร BM สามารถกินได้ทุกอย่างยกเว้นเหล็กกับแก้วแต่ว่าในเรื่องผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะกินคอนกรีตได้เหมือนกันครับผมเพราะว่าเห็นอาคารเนี่ยก็ยังเหลืออยู่ BM มีขนาดความยาว 15-45 เซนติเมตรมีน้ำหนักตั้งแต่800 กรัมถึง 4 กิโลกรัม BM สามารถแบ่งตัวได้ทุกๆ 25 นาทีจากไข่ที่อยู่บนหลังเมื่อ BM โดนแดดมันจะแห้งตายภายใน 10 วินาทีระหว่างนี้ยังเคลื่อนที่ได้หลังได้รับน้ำก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่ BM สามารถตายได้โดยการกำจัดทุกเซลล์ให้หมดไปเผาหรือแช่แข็งก็ได้ขณะล่าเหยื่อมันจะปล่อยคลื่นอัลตราโซนิกความยาวคลื่นหนึ่งเพื่อสื่อสารกับพวกเดียวกัน BM มีประสาทสัมผัสที่ไวมากและไม่ส่งเสียงใดๆถ้ามันไม่หิวแรงดันออสโมซิสของทะเลทำให้ BM ตายได้เป็นไงบ้างครับผมสำหรับสปอยการ์ตูนเรื่อง Biomid Nectar นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมอย่าลืมให้เพื่อนดูบ้างถ้าสนุกนะครับผม หรือใครมีคอมเมนต์อยากจะติชมยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมยินดีอย่างยิ่งนะครับสำหรับโปรเจกต์ถัดไปก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมหรือผลงานที่ก่อนหน้าก็สามารถเข้าไปชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับ